มาด้วยครับไม้ตกปลาขึ้นลำปาวผมครับน้ำกำลังขึ้นแล้วผมนี่วันนี้จัดเต็มกันเลยทีเดียวเชียวเต็มระบบครับวันนี้ใส่กันยับแบบจัดเต็มระบบใครที่ยังไม่ได้มาเขื่อนก็รีบมานะครับช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นแล้วอากาศยามเช้าขึ้นลำปาวครับ